สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูต่ายอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้ค่ะเราเรียนกันหน่วยบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะเด็กๆเวลาเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านกับเราวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของเพื่อนบ้านและครูต่ายก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแท้แดนนิทานสนุกๆนั่นเองค่ะนอกจากจะสนุกแล้วก็แฝงไปด้วยความรู้ด้วยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลยนะคะเรามาเริ่มกันที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนเลยนะคะเด็กๆออกเสียงตามครูต่ายนะคะ F R I E N D friend แปลว่าเพื่อนค่ะและเรามาเรียนรู้ความหมายของเพื่อนบ้านกันนะคะเด็กๆเพื่อนบ้านนะคะก็คือบุคคลหรือคนในครอบครัวอื่นที่อยู่บ้านใกล้กันที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกันมีความสนิทสนมใกล้ชิดกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมีการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความเกรงใจมีการสามัคคีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะต่อไปเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาชมนิทานกันเลยนะคะเด็กๆวันนี้นิทานของครูต่ายมีชื่อเรื่องว่าเหมียวเมี้ยวไม่อยากเหมียวเจ้าแมวไม่อยากเหมียวนั่นเองนะคะทำไมถึงไม่อยากร้องเหมียวเหมียวนะเหมียวเมี้ยวแมวน้อยหูตั้งชอบส่งเสียงดังเหมียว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 คิดว่าตัวเองเสียงหวานร้องดังลั่นบ้านเหมียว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 เช้าสายบ่ายเย็นหลั่นล้าอาหาเหมียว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 เพื่อนบ้านระอาหน้าดูหลายตัวอุดหูหลายคู่ฉุนเฉียวเหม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 ียวก็ร้องเสียงดังเลยแม่นกกกลูกในรังอย่าส่งเสียงดังหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียวแม่ไก่กกไข่ในเล้าไม่เอาหยุดร้องเดี๋ยวนี้นะเหมียวแม่วัวให้นมลูกอยู่อย่าดังหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเหมียวเหมียวเมียวคอตกหน้าม้อยร้องเสียงอ่อยเหมียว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 เมียวงงไม่เข้าใจทำไมไม่ชอบเสียงเหมียวร้องเพลงเพราะทีไรทำไมบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียวทำไมนะน้ำตาหยดเพาะน้อยใจทำไมไม่ชอบเสียงเหมียวบอกเหมียวดีๆก็ได้ทำไมต้องดุเหมียวเดินเศร้าเหงาหงอยลำพังทุกตัวไม่ฟังไม่สนเหมียวไม่มีใครรักแล้วนะต่อไปนี้จะไม่ร้องเหมียวค่ำแล้วไม่กล้ากลับบ้านกลัวพ่อแม่รำคาญเสียงของเหมียวอ้างว้างไม่มีใครซักตัวเหมียวกลัวฟ้ามืดเปรี้ยวน่ากลัวจังเลยโอ้เดินสะเงาะสะแงะเหงาเหมียวเห็นเงาตะคุ่มรถเลี้ยวตายละนั่นเจ้าหมาป่าวายร้ายมันมาท่าทางปราดเปรียวหยุดลงตรงเล้าแม่ไก่ฟุดฟิตหายใจใกล้ๆแค่นิดเดียวหมาป่าแลบลิ้นแผลบรอแป๊บได้ขบได้เคี้ยวเจ้าหมาป่าจะมากินอะไรนะเหมียวตัดสินใจเสี่ยงตะโกนสุดเสียงเหมียวทุกคอกทุกเล้าทุกรังหงุดหงิดใจจังเมื่อเสียงเหมียวทุกตัวชะโงกหน้าดูหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเหมียวโอ้หมาป่าสะดุ้งตกใจวิ่งแนบหนีไปไม่มองไม่เหลียวเห็นหลังหมาป่าไวทุกตัวตกใจเกือบไปแล้วเชียวพ่อแม่กอดซ้ายกอดขวาขวัญขวัญมานะจ๊ะเหมียวพ่อไก่แม่ไก่ลูกเจี๊ยบ
ปีกชื้นเย็นเฉียบตัวสั่นหน้าเซียวโหน่ากลัวจังเลยทุกตัวขอบอกขอบใจเหมียวเมียวดีใจเหมียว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 นี่เห็นไหมคะเหมียวเหมียวก็ช่วยเหลือทุกคนเอาไว้โดยการส่งเสียงให้หมาป่าตกใจวิ่งหนีไปเลยเห็นไหมคะเราอยู่บ้านใกล้กันเรารักกันอยู่ด้วยกันเราก็ต้องดูแลช่วยเหลือกันเห็นไหมคะเสียงร้องของเจ้าเหมียวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะเด็กๆเอาล่ะวันนี้นิทานจบแล้วนะคะบ๊ายบาย